ต้มยำนะจะมีอะไรนะเมกหน้าคนไม่เมกไม่เมกแม่งหรอกไม่ได้ถ่ายหน้าโว้ยอย่าถ่ายหน้าคอยได้แมลงวันเถอะแล้วป้าจะปิดร้านกี่โมง เนี่ยป้าก็ไปเรื่อยๆ แล้วเราเก็บอะคะวิ่งข้าวเลยเนี่ย โอเคเดี๋ยวก่อนนะ แล้วเบอร์วางอันดับหนึ่ง นะ นี่มาเปิดร้านอย่างนี้เอาอะไรบ้าง แล้วนะยำไม่เดี๋ยวต้องใส่อย่างอื่นอีกอันนี้ไปเยอะนะมันจะนี่ไอ้โนโมโตทานกันแล้ว ไอ้สุดฝีมือนะยิ้มหน่อยได้ไหมคะ